Selamat malam kepada saudara sedama yang berbahagia. Malam ini tambah bahagia lagi untuk kedua kalinya dan bisa jumpa guru dari Thailand, dari Lobongan untuk berisi upacara tanggal 25 nanti esok ini. Dari kemarin kita bisa dilaksanakan kepada guru meditasi, dan ini saya diundang beliau juga untuk berisi pada malam ini. Beliau adalah Praku Ratana Thamathada di Wihara Wat Pupaniang di Provinsi Lopburi. Nah, mungkin antara 2 jam dari Bangkok. Sekarang beliau umur 62 tahun dan 42 wasa. Ini berkenankan diri singkat adalah beliau salah satu yang mendidikkan saya pada waktu masih Samanera. Adalah beliau satu kampung sama pantai. Jadi satu wihara ibaratnya. Dari kampung kami, saya jadi Samanera, beliau sudah jadi biku. Beliau itu ahli bangunan. Beliau jadi bisa bangunan wihara dengan 2 tangan beliau. Yang saya tahu dari Samanera, kami ini satu kampung, tetapi beda tugasnya. Jarang banget bisa ketemu satu kampung tetapi jadi biku. Nah, dulu adik beliau juga jadi Samanera sama saya. Kalau umat Puddhametta yang lihat foto Bhante dari kecil di kantor, dan ada seseorang Samanera agak tinggi di samping, itu adalah adik beliau pada waktu jadi Samanera sama saya. Tetapi kakaknya duduk di samping saya. Sekarang beliau sudah 42 tahun jadi Bhante. Jadi keluarga beliau adalah banyak jadi Bhante. Nah, ini sehingga semangat malam ini mungkin saya mau gabung kepada beliau dengan 2 bahasa, antara Indonesia kita dan juga Thailand. Khokat. Nah, พ่อแม่ครูบาอาจารย์พอดีก็อยากจะให้แนะนำตัวเป็นภาษาไทยแล้วผมก็จะเป็นผู้แปลก็นิมนต์ครับผมก็ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเพื่อนธรรมิกแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาซึ่งอาตมาภาพในนามว่าพระครูรัตนธรรมธาดาวงเล็บหลวงพ่อแก้วจึงเป็นเจ้าคณะอำเภอท่าหลวงอำเภอลำสนธิธรรมยุทธวัดภูพะเนียงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีจึงวันนี้ก็ได้มีโอกาสที่ได้เดินทางมาที่อินโดนีเซียเป็นครั้งที่ 3 แล้วจึงท่านพระอาจารย์คำใสท่านได้ราธนานิมนต์มาก็เพื่อได้มาปฏิบัติศาสนกิจด้วยในการมาเขาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายมากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านที่ได้มาร่วมกันเพราะว่าในสมัยก่อนนู้นเล่าถึงความหลังก่อนเนาะท่านพระอาจารย์คำใสเนี่ย
ท่านเป็นสามเณรอยู่เป็นสามเณรน้อยเมื่อก่อนก็ได้นำท่านมาจากจังหวัดสกลนครได้มาพักอยู่อาศัยที่วัดบ่อหกตำบลนิคมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีในสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วนั่นนะก็ได้ให้สามเณรที่ได้หลายรูปที่เดินทางมาจากสกลในคราวครั้งนั้นน่ะได้ไปเรียนหนังสือที่จังหวัดสิงห์บุรีในสมัยนั้นหลังจากนั้นมาก็เป็นเวลามาหลาย10 ปีสามเณรทุกรูปที่ไปเรียนก็ได้จบการศึกษาแล้วก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่เป็นพระก็มีเป็นฆราวาสก็มีอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งฉะนั้นมาในประเทศอินโดนีเซียในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลด้วยแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่โดยท่านพระอาจารย์คำไสท่านถือว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทิตากตัญญูรู้คุณกตเวทีรู้จักตอบแทนท่านถึงบอกว่าในสมัยที่เคยอยู่กับหลวงพ่อวานุตโมท่านถึงบอกว่าถ้าตอบแทนไม่ได้ท่านบอกว่าถ้าตอบแทนครูบาอาจารย์ไม่ได้น่ะอย่าไปเนรคุณท่านว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้รับได้ฝึกการอบรมมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้มาถึงณปัจจุบันทุกวันนี้ก็ได้มีความเจริญมั่นคงถาวรในทางบวรพุทธศาสนาอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านพระอาจารย์คำไสท่านได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีโบราณนั้นท่านบอกว่าอย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่อย่าลืมปู่ที่เคยนอนอย่าลืมหมอนที่เคยหนุนอย่าลืมทุนที่พ่อแม่หรือว่าครูบาอาจารย์ให้นี่ชั้นใดก็เหมือนกันสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่บ่งบอกเป็นสิ่งที่แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนและอีกอย่างหนึ่งท่านต้องบอกว่าคนไม่มีหมู่นกไม่มีคนไม่มีหมู่พวกเนี่ยขึ้นสูงไม่ได้ที่ชั้นใดก็เหมือนกันสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เราท่านทั้งหลายได้ศึกษาเราเรียนและน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติฉะนั้นก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แสดงออกซึ่งความเคารพนับถือในครูบาอาจารย์เรียกว่าความกตัญญูกตเวทิตาอันนี้ก็ขอเจริญพรครับก็ขอเจริญพรทางคณะญาติโยมทางประเทศไทยซึ่งวันนี้ก็คงมี2 ประเด็นหนึ่งละก็อาจจะเรื่องของภาษาพอดีก็ได้กล่าวพื้นตามลำดับตั้งแต่เคยอยู่ด้วยกันมาท่านเป็นองค์หนึ่งนะที่นับถือเหมือนครอบครัวใหญ่หรือว่าเหมือนผู้มีบุญคุณที่พระเดชพระคุณท่านว่านะมีบุญคุณซึ่งกันและกันสมัยก่อนท่านดูแลอาตมาตั้งแต่เป็นสามเณรได้ฝึกอาตมามาจนถึงขณะนี้ก็30 ปีกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่เป็นสงฆ์ด้วยกันผมเองก็ได้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จจากไทยสู่อินโดนีเซียจนถึงบัดนี้ก็หนึ่งในความรู้สึกก็คือได้ดิบได้ดีก็เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมาBapak Ibu ya tadi ada beliau sampaikan kepada kita singkatan antara dengan senangnya bisa jumpa orang yang sudah hilang terpisahan. Kami berdua terpisahan 30 tahun lebih. Pada waktu itu saya masih kecil. Beliaulah salah satu bhikkhu muda
yang mendidikkan beliau. Kalau hitung wasa saya 31, beliau 42. Berarti antara beliau memberikan mendidikan saya dari masa kecil. Nah, satu kampung, satu desa, satu wihara yang kita berkembangkan bangun wihara sesama. Beliau sekarang jadi kepala wihara di satu provinsi, bukan di Sakonnakhon. Bhante sendiri juga berkembang di Indonesia, bukan di Sakonnakhon. Tetapi ketanju kata wedita kepada ajaran Sang Buddha bersama adalah kekuatan Sang Tilatana, Buddha Dhammatana, Dhammalatana dan Sanghalatana. Ini kita terpisah begini, jumpa lagi, dua-dua itu sudah dewasa, dua-dua itu sedang bantu Buddha, sedang bantu Dhamma dan berkembangkan ajaran Sang Buddha. Nah, kemudian mungkin banyak kita kalau terpisahnya sedih, terpisahnya takut tidak ketemu lagi. Ini adalah kalau terpisah lalu kita banyak berbuat baik. Barangkali mungkin kalau siapa yang ke Thailand boleh ke wihara beliau di wihara Wat Phu Phaniang. Nah, wihara beliau cukup besar dan uniknya adalah waktu beliau tinggal di sana, wihara itu kosong, tidak ada bhante. Wihara itu sudah ketinggalan nyaman, tidak ada bhante. Umat di situ kangen banget. Lalu undang bhante, beliaulah salah satu yang memberikan tugas berkembangkan wihara kosong yang benar-benar mulai dari nol. Maka ini bukti beliau itu super untuk berkembangkan, mentahankan dari wihara kosong sampai sekarang beliau semua ada. Ada masalah pun uposatha mau diresmikan juga. Maka ini saya mau tanya beliau, udah 2 kali diundang Waisak, ini undang lagi. Beliau sangat gimana rasanya ke Indonesia, semakin lama semakin pengen. Ini mampir tidak bisa datang ke Indonesia karena beliau tiket tidak dapat secara pesan online. Mau ngomong beliau sama Bhante Seli harus beli langsung di airport, langsung beli di counter baru dapat. Ini karena kadang detik-detik juga pesan di online tidak dapat, tidak muncul, tidak dapat. Saya coba berpikir mungkin beliau nggak bisa datang, ternyata karma adalah karma, bisa jumpa. Saya hormat menghargai beliau sebagai orang tua yang mendidikkan kami dari masa kecil. ก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าอินโดนีเซียตอนนี้ที่ผมอยู่มาก็ประมาณ24 ปีก็ช่วยงานที่นี่มาตลอดญาติโยมตอนนี้ก็มีหลากหลายที่เดี๋ยวนี้ก็มีการบวชสมณเณรกันเยอะบวชชีพราหมณ์กันเยอะตอนนี้รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่เป็นธรรมทูตได้เต็มที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดสร้างจิตวิญญาณถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าตอนนี้ทางประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับการเผยแผ่ที่วัดหรือว่ามีการบวชสามเณรเพิ่มขึ้นไหมครับหรือว่าบวชชีพราหมณ์กิจกรรมทางประเทศไทยการเผยแผ่เนี่ยผมยังไม่รู้ว่า20 กว่าปีหลังเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าในระหว่างอินโดนีเซียตอนนี้กำลังจะฟื้นฟูครับกำลังจะฟื้นฟูทางประเทศไทยนี่มีอะไรมาฝากครับที่ว่าทางอินโดนีเซียจะได้มีการฟื้นฟูด้วยเกี่ยวกับการเผยแผ่ธรรมเหมือนประเทศไทยครับก็โอกาสดังนี้การประพฤติปฏิบัติทางประเทศไทยก็มีการบวชสามเณรและก็มีการบวชพราหมณ์ชีพราหมณ์มีการประพฤติปฏิบัติในหลักของทางพุทธศาสนาของเราโดยเฉพาะทางแต่ละถิ่นแต่ละที่อย่างที่ผมอยู่ที่จังหวัดลพบุรีก็จะมีการบวชสามเณรในช่วงฤดูร้อนก็มีสามเณรมาบวชเพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติให้รับรู้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติในหลักธรรมะต่างๆคือว่าเป็นเบื้องต้นก่อน
เพราะว่าจะไปปฏิบัติแบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้สามเณรนอกจากนั้นก็ทางคฤหัสถ์ก็จะมีการบวชผ้าขาวบวชแม่ชีพราหมณ์ก็จะได้นำไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนากรรมฐานอันนี้คือเป็นเบื้องต้นในหลักในทางพุทธศาสนาเพราะว่าในเมืองไทยนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในหลายที่ให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์อบรมสั่งสอนก็จะมีการประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะการไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนากรรมฐานนั่นเองนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะประพฤติปฏิบัติแล้วก็ได้มาเห็นทางประเทศอินโดนีเซียโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เณรได้มาครั้งที่3นั่นแหละได้มาเห็นศรัทธาญาติโยมทางอุบาสกอุบาสิกาทางอินโดนีเซียเห็นแล้วก็ปลื้มปิติยินดีเห็นว่าเป็นผู้มีศรัทธามีความใกล้กับครูบาอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนไม่ว่าการให้ทานรักษาศีลภาวนาตามโอกาสตามสมัยเห็นแล้วก็ยินดีเห็นแล้วก็สบายใจไม่ว่าในการต้อนรับก็ดีหรือว่าในเสนาสนะยารักษาโรคอาหารจีวรเหล่านี้สมบูรณ์บริบูรณ์ฉะนั้นก็อยากจะชักชวนให้ญาติโยมหรือว่าผู้ที่อยู่ในเมืองไทยตามที่ต่างๆจะได้มาทัศนศึกษาและมาดูด้านการศาสนาด้านการประพฤติปฏิบัติอย่างน้อยๆก็จะได้มาเห็นเพราะว่าโดยเฉพาะที่เมืองไทยเนี่ยเขาว่าอินโดเนี่ยเขาก็จะนึกถึงบรมพุทโธคนก็อยากจะมาแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปยังไงมายังไงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะมายังไงอย่างนี้ทางที่ลพบุรีหรือว่าทางอีสานทางสกลนครก็ถามอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาดูว่าเป็นยังไงอันนี้ถือว่าทางไทยก็จะเป็นแบบนี้ครับก็เห็นช่วงมีอยากจะให้เล่าเพิ่มเติมว่าเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าไปบุกเบิกวัดภูพระเนียงตั้งแต่ไม่มีอะไรจนถึงเดี๋ยวนี้มีเกือบทุกอย่างไม่เคยมีก็มีที่มีแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมดีกว่าเดิมจะใช้เวลาประมาณกี่ปีครับกว่าจะได้เป็นวัดเป็นวาจนถึงเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ไปอยู่วัดล้างจนถึงขนาดนี้ยังคิดถึงว่าวัดล้างจนถึงเดี๋ยวนี้มีทุกอย่างต้องใช้เวลาการสร้างวัดเนี่ยการดูแลบริหารจนเท่าเดี๋ยวนี้ใช้เวลากี่ปีครับช่วงนั้นประกอบการที่ได้ไปอยู่ที่วัดภูพระเนียงจึงวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าวัดล้างด้วยโดยพระเดชพระคุณพระเทพวรคุณพิมพ์ปัญญาดีโปที่เป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีหรือว่าวัดสริจันทรมิตรวรวิหารพระรามหลวงเรียกว่าวัดเขาพระงามผมได้ไปอยู่ที่วัดภูพระเนียงเนี่ยตั้งแต่วันที่11พฤษภาคม2528ที่ไปอยู่ที่ตรงนั้นก็ด้วยสมัยก่อนมันยังไม่เจริญไฟฟ้าน้ำประปาอะไรก็ไม่มีพอดีพระพันตีอนันต์สัมพันยูท่านไปธุดงค์ท่านก็ไปเห็นสถานที่แห่งนั้นเรียกว่าวัดภูพระเนียงเหตุที่ว่าวัดภูพระเนียงนั้นถือว่าเป็นน้ำพุเป็นน้ำพุที่ผุดขึ้นมาก็เลย
อาศัยเรียกชื่อตรงนั้นว่าเป็นวัดภูพะเนียงก็ไปอยู่นั่นตั้งแต่เป็นกิ่งอำเภอยังไม่ได้เป็นอำเภอสมัยนั้น2528หลังจากที่สมัยนั้นประจำพรรษาที่หาดใหญ่กลับมาก็เลยประเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่หรือว่าพระครูพระจนพระครูศรีนิคมประสาทวัดบ่อหกท่านได้ส่งไปอยู่ตรงนั้นสมัยที่ไปอยู่ที่วัดภูพะเนียงนั้นสมัยนั้นไปพระ2 ลูกกับสามเณร3 ลูกไฟฟ้าประปาไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างสลาก็ไม่มีก็อยู่มาเรื่อยมาก็นำเอาธรรมะนำเอาข้อวัดปฏิบัติของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาอบรมสั่งสอนมีสามเณรมีอะไรก็ไปอยู่ด้วยกันจากปี 2528 จนถึงปัจจุบันรวมแล้วท่านพระคุณอยู่ตรงนั้นที่วัดโพนิงกี่ปีครับตอนนี้ว่าจะได้เป็นวัดสมบูรณ์ขนาดนี้กี่ปีแล้วถึง37 ปี37 ปีเดี๋ยวผมขอแปลนิดหนึ่งตอนนี้น่าสนใจBapak Ibu kita tahu nggak beliau disuruh untuk tinggal di wihara kosong yang tidak ada biku. Wihara memang kosong lama tidak ada biku. Lalu ada guru kirim ke sana. Maka kenapa saya ingin mau tanya bahwa beliau di situ dari awal tidak ada listrik, tidak ada air, mulai dari nol. Anggap aja orang nggak punya apa-apa. Dari situ sampai sekarang beliau tidak kemana-kemana lagi. Susah di situ, bahagia di situ. Apapun, saya kan tahu dari hari pertama diantar beliau ke sana tugasnya. Memang nggak punya apa-apa. Bapak Ibu tahu, bangun wihara mungkin masih bisa. Dari bangun umat yang harus ada di wihara kosong tidak semudah. Semua kalau hitung waktu, apakah beliau sabar, apakah beliau merasa cocok jodoh gimana tidak tahu. Di antaranya 37 tahun dari nol sampai sekarang beliau berkembang sampai sekarang beliau menjadi tugas beliau menjadi kepala kabupaten sekarang tanggung jawab sebagai biku. Maka ini sesungguhnya adalah kasih tahu bahwa kita susah di mana, jangan kabur dulu. Gimana jalan supaya tidak ada air, supaya ada air. Gimana jalan nggak ada listrik, supaya ada listrik. Saya tahu persis karena waktu itu saya juga ikut antar beliau. Maka ini benar-benar 30 tahun lebih saya nggak ketemu beliau. Ini ketemu lagi, tetapi beliau sudah anggap aja sudah mahadera, dan juga beliau lah salah satu yang kita tahu bahwa beliau bidang bangunan. Kalau di wihara kosong, beliau langsung pekerjaan, tidak pusing bahwa mulai dari teriak, bukan. Beliau banyak perbuatan, dari bikin jalan setapak, bikin kuti, bikin kamar mandi, cari listrik, cari air masuk ke wihara. Sampai sekarang beliau sudah sukses dan berhasil, dan butuh waktu 37 tahun. Nah, susah payahnya. Maka jadi inilah disebutkan murid ajaran Sang Buddha. Nah, sesungguhnya. Maka kalau tanya bahwa bahagia tidak kalau sudah tidak ketemu selama 30 tahun, lalu ketemu lagi beliau seperti ini. Apa itu? Saya ingat pada waktu kita susah, maka Bante undang beliau karena bukan ingat waktu beliau sukses, bukan waktu beliau udah punya. Saya pengen mau undang beliau ke Indonesia karena apa? Karena ingat masa saya kecil dan waktu beliau mendidikkan saya, waktu itu saya susah, beliau juga susah. Itu yang saya sepenuh hati pengen mau undang beliau untuk setidak memberikan
kasih kesempatan untuk jalan-jalan menikmati hidup sedikit pada waktu kita udah mempersahkan oleh ajaran Sang Buddha sesama baik di Thailand dan Indonesia. Maka jadi ingat loh, ini makna adalah saat kita susah kita ingat, bukan enak yang enak. Saya ingat beliau adalah hati kecil, beliau udah anggap kakak adik, dengan kakak adik bedanya udah puluhan wasa. Maka jadi ini beliau cerita susah itu saya tahu nggak bisa nilai uang, kan susah lama amat. Tetapi sukses juga mudah-mudahan kalau susah 37 tahun, mudah-mudahan sukses bukan 70 tahun, bukan 37 tahun lagi, mungkin sukses lebih lama-lama lagi daripada susahnya. Beliau pengen mau ke Borobudur, beliau mau ke Bali, semua muncul dan tidak tahu gimana, antara putar juga, mendek juga bahasa, dan tidak tahu siapa yang bisa bawa ke sana ke sini. Maka hati orang Thailand ada di Indonesia, salah satu Borobudur, dan juga ada di Bali. Maka kita Indonesia kita sendiri, Bapak Ibu, banggalah kita punya rumah yang besar dan ada patung Buddha yang ada Dhamma. Sekarang sedang digunakan untuk tabisan meratihan samanela sekira ratusan orang. Dan juga jadi Sirajali ini ganti-gantian 1 tahun mungkin berapa banyak yang itu rumah kebahagiaan. Seluruh dunia sedang mau ke Indonesia, mau ke Borobudur. Kalau di duniawi mungkin bahagia fisik, mungkin mau ke Bali. Dan juga pulau-pulau keindahan, Pulau Dewata banyak sekali. Maka kita sebagai orang Indonesia kok kita nggak mau mendekat, kita nggak mau belajar bahwa tanah air kita ini banyak campur sama surga, campur sama kebahagiaan. Cita-cita orang seluruh dunia pengen mau ke Indonesia, di Indonesia tidak nampak. Nyalang Indonesia banggakan Candi Borobudur, jarang sekali. Kalau kami sekolah loh, sekolah ada candinya, aduh, tidak ada yang biku sama Nela tidak mau ke India dan Indo. Kalau sesungguh darah daging kita adalah riwayat yang lampau adalah Indonesia miliki rumah yang besar, rumah Sang Buddha, rumah Sang Dhamma, rumah Sang Sangha ada di Candi Borobudur. Itu jadi magnet yang besar. Maka semoga kita punya Candi Borobudur segede dan juga terkenan di dunia. Nah, terkenan. Kenapa kita tidak dibanggakan? Kita tidak dijaga dengan baik dan lawan dengan baik untuk meratihan spiritual agama Buddha kita. ก็พอดีผมได้พูดถึงว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีบรบุโธตั้งยาวนานแต่คนอินโดนีเซียจริงๆแล้วไม่ค่อยพูดถึงทางนี้เขามีของดีแต่ว่าทางทั่วโลกเนี่ยเขาจะมาอินโดนีเซียที่บาหลีส่วนหนึ่งแล้วก็มาที่โบโรบุโรส่วนหนึ่งฉะนั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าครูบาอาจารย์น่าจะมาเรื่อยๆเพราะว่ามีเจดีย์โบโรบุโรเก่าแก่แล้วก็มีสมบูรณ์ที่สูงแล้วก็ทำด้วยไม่คิดว่าจะทำด้วยเงินน่าจะทำด้วยคนที่มีปัญญาเพราะว่าถ้าเกิดเอาหินเรียงไปเนี่ยเขาบอกว่า500 กิโลไม่รู้เอาขึ้นไปข้างบนได้ยังไงเอาเรียงจากพื้นไปสู่พื้นเนี่ยเขาบอกว่ายาวประมาณ500 กิโลตามประวัติเราคิดว่านั่นก็เป็นแบบอย่างว่าอินโดนีเซียน่าจะเป็นพุทธมาก่อนและตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็เริ่มจะเข้ามาอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่งหลังๆมาก็รู้สึกว่าไปมาหาสะดวกนะมีวิธีหนึ่งอยากจะขอโอกาสได้คุยชักชวนหรือว่าเท่าที่เห็นเท่าที่รู้ชาวอินโดนีเซียในสายตาของครูบาอาจารย์ที่มาครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3แตกต่างกันยังไงครับก็
ที่ได้มาครั้งที่หนึ่งกี่ปีแล้วครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งเนี่ยเมื่อหลาย10 ปีแล้วล่ะbeliau bilang pertama ke Indonesia mungkin puluhan tahun yang lalu mungkin sudah bayangan agak lupa-lupakan juga katanya ปีนั้นมา25 วันรีบกลับเพราะว่าต้องไปบวชนาคปีนั้นฉะนั้นการที่มาที่อินโดเนี่ยนะทั้ง2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ยครั้งที่2ไปที่เมืองเมดานใช่ไหมเมดานไปฉลองเจดีย์สวีดากร Beliau datang untuk kedua kalinya pada waktu peresmian candi di Medan mungkin di Lumbini candi yang milik Myanmar itu candi itu di Medan waktu itu undang yang tidak salah ingat mungkin banyak sekali berapa ratusan bhikkhu yang undang ke Medan ไปที่เมดานเนาะครับหลังจากที่ไปเมดานแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปที่บันดุงเนาะที่หลวงพ่อวงศิลป์อยู่สมัยนั้น25 วันตอนนั้นมาอยู่ไปที่ไหนบ้างครับ25 วันหรือว่าประมาณที่เคยไปแล้วที่ยังไม่เคยไปอยากจะไปที่ไหนบ้างครับอินโดนีเซียก็ที่ว่าคิดว่าบาหลีนั่นแหละบาหลีเคยไปไหมครับยังไม่เคยไปยังไม่เคยไปบาหลียังไม่เคยไปนะครับแล้วก็อะไรบังก้าบาหลีเห็นบังก้าก็จะไปอยู่มั้งยังไม่เคยไปไม่จะไปแม้มหาวิรัตนิมนต์อยากจะไปอยู่ถ้ามีโอกาสอยากจะไปบังก้าครับผมเพราะว่าได้มาเห็นศรัทธาญาติโยมแถวอินโดนีเซียเขาเคารพนับถือครูบาอาจารย์เห็นแล้วก็ปลื้มปิติยินดีก็มีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตัวต่อครูบาอาจารย์นี่ถือว่าครูบาอาจารย์เรามาฝึกให้ญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติได้ดีเยี่ยมนะครับการประพฤติปฏิบัติต่างๆไม่ว่าการต้อนรับไม่ว่าการกราบไหว้แม้กระทั่งการออกเสียงอักขระในการไหว้พระสวดมนต์เนี่ยเป็นเสียงมคธเลยนะเป็นเสียงมคธเลยอันนี้เห็นแล้วก็ปลื้มปิติยินดีว่าออกอักขระในการสวดมนต์ก็ดีไหว้พระสวดมนต์อะไรต่างๆถวายทานต่างๆออกอักขระได้ชัดเจนนะครับสรุปแล้วก็คือว่ามันมีเป็นหมื่นๆเกาะถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะให้มาที่อินโดนีเซียถ้าเกิดไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยมาที่จาการ์ตาก่อนก็ได้ครับมาที่วัดผมนี่ก็ได้ที่วัดพุทธเมตตาจากสนามบินมานี่ก็ไม่ไกลในเมืองหลวงนะครับได้จะบอกว่าไปนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ไกลเครื่องอะไรยังไงเนี่ยคือคงไม่ห่วงเหมือนสมัยก่อนที่ว่ามาแล้วมาเจอใครจะไปที่ไหนยังไงตัดปัญหาไปตัดปัญหาไปสำหรับญาติโยมหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยากจะมาอินโดนีเซียถ้าเกิดไม่รู้จักใครจริงๆก็มาหาอาตมาอาจารย์คำใสสุมโนที่วัดพุทธเมตตากรุงจาการ์ตาได้จะได้บอกว่าไปโน้นไปยังไงทางเรือก็มีทางรถไฟก็มีทางเครื่องบินก็มีหลากหลายไม่เหมือนสมัยก่อนไม่มีญาติเดี๋ยวนี้มีญาติละอย่างต่ำๆมีญาติธรรมอยากจะไปบรมปุโธไหมมาตรงเนี้ยเดี๋ยวจะบอกวิธีไปให้หรือว่าถ้าเกิดมีเวลาอาจจะไปเป็นเพื่อนก็ได้ไปบาหลีไหมไปหลากหลายไปสุรเวสีไหมไปชวาไหมไปกาลิมันตันไหมเป็นหมื่นเกาะแล้วก็หลากหลายวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะถ้าเกิดว่าญาติโยมที่อยากจะมาอินโดนีเซียก็มาได้เลยคือเดี๋ยวนี้มารู้สึกว่าสายการบินก็มาหลากหลายก็มาเที่ยวก็ได้หรือว่าจะมาวันวิสาขะก็ได้นี่เป็นกิจกรรมหลักของอินโดนีเซียแต่ว่าแต่ละวัดก็มีกฐิน
มีวิสาขะมีมาฆบูชาอาสาฬหะเหมือนที่ไทยเกือบทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยแล้วก็อยากเรียนถามว่าเวลาญาติโยมอยากจะมาเราจะให้ปฏิบัติตัวยังไงที่จะมาที่โดคือมันก็มีมาจริงๆก็มี2แบบนะถ้าเกิดจะมาเที่ยวก็มีโปรแกรมเป็นฤดูกาลหมายถึงว่าอินโดนีเซียก็มีประเพณีอะไรบ้างเขาจัดอะไรบ้างก็อาจจะดูตามอินเทอร์เน็ตเลือกดูตามแผนที่อินโดนีเซียเขามีงานอะไรอยู่เกาะไหนยังไงเขาจะมีการเขาเรียกว่าเป็นฤดูกาลถ้าเป็นชาวพุทธก็คงจะเป็นวิสาขะเป็นหลักนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเขาเรียกว่าประเพณีตามเกาะต่างๆไม่เหมือนกันครับบาหลีก็เป็นฮินดูครับอาจจะไม่ใช่พุทธแล้วค่าใช้จ่ายอะไรยังไงค่าใช้จ่ายก็ส่วนมากก็จะเป็นที่หลักๆก็คือว่าการเดินทางเรื่องมาจากไทยก็น่าจะเป็นเครื่องบินหลักก็แล้วแต่เราจะเรียกว่าเราจะมาเครื่องบินอะไรมีถูกบ้างใช่ไหมก็มาเดี่ยวก็ได้มาเป็นกลุ่มก็ได้ก็ขอให้แจ้งมาก่อนจะได้ช่วยเหลือได้มีประโยชน์บ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูด้วยเรื่องของเวลาบางทีบางครั้งนี่บางเกาะนี่มันไม่มีเครื่องบินบางเกาะต้องไปรถบางทีต้องใช้เวลาบางทีไปดูภูเขาไฟหลากหลายภูเขาไฟก็มีหลายภูเขาไฟใต้ทะเลก็มีภูเขาไฟอยู่ข้างบนเขาภูเขาไฟจริงก็มีบางทีบางครั้งคนไทยเราไม่รู้ภูเขาไฟใต้ทะเลกาลากะเตาอยู่ใต้ทะเลแต่เป็นภูเขาไฟและเวลาปะทุขึ้นเนี่ยทะเลทั้งหมดจะเป็นสึนามินี่ก็หลากหลายหรือบางทีบางครั้งเราก็ไปดูภูเขาไฟหรือไปดูเผ่าต่างๆหลากหลายก็ลองเชิญเข้าไปดูอินโดนีเซียมีอะไรบ้างแล้วก็ค่อยมาถึงอินโดนีเซียไม่มีที่มาที่ไปก็มาวัดก่อนเลยมาวัดก่อนก็จะได้ช่วยกันเพราะว่าอินโดนีเซียตอนนี้มารู้สึกจะคล่องแล้วล่ะเพราะหลายคนหลายท่านมาบ่อยจนพูดภาษาอินโดนีเซียได้ก็มีสะดวกสบาย Ya Bapak Ibu, tadi saya bincang-bincang santai kepada beliau bahwa beliau ingin mau ajak orang Thailand ke Indonesia. Bagaimana caranya? Ada biaya seperti pesawat apa aja. Kalau mau ke pulau-pulau yang lain bagaimana? Jadi saya pikir itu salah satu paling mudah gampang adalah ke wihara-wihara dulu. Karena ke wihara lata-lata ada pantai, lata-lata ada orang yang bisa dua bahasa. Apakah Indonesia juga, apakah Thailand juga. Ini bisa datang dan juga pengen mau kemana pun boleh bertanya. Kami siap untuk bantu mau kemana Indonesia kita. Saat ini welcome dan juga mudah gampang dan jangan khawatir dan juga jangan ketakutan tentang keamanan, keselamatan. Ya ini kita siap semua. Nah ini beliau sudah mulai menarik, mau katanya pulang ke sini mau ajak umat Thailand ke Indonesia. Ini juga satu menu lagi malam ini. Beliau lebih menarik itu sangat bahagianya ketemu umat cuma satu hari kemarin melayani para biku sebaik hati begitu, sesopan santun begitupun beliau bangga kagum kepada orang Indonesia melayani kepada sangka, kepada kebikuan yang baru ketemu. Ini beliau ucapan sangat terima kasih. Beliau juga terima kasih kepada para pantai yang standby atau tetap di Indonesia yang bisa mendidikkan umat kita sebaik begitu. Padahal Indonesia barusan jadi umat Buddha seberapa tahun ini, tapi kok umat dekat biku itu baik baca perita suci itu mirip bahasa Pali banget. Padahal itu nggak semudah beliau cerita. Kok umat Indonesia kok bisa arahang sama sambuddho bakal mirip biku katanya. Ini beliau nggak nyangka bisa mendengar secara langsung dari umat kita. Maka Indonesia kita sudah mulai tunas, terbaru banyak sekali anak muda-mudi dan juga untuk berkembangkan ajaran Sang Buddha dari perbuatan baik juga, dari ucapan doa juga, dan dari samadhi juga bisa.
ก็ขอโอกาสว่างานเมื่อเลือนนี้วันที่25นี่ครับก็คิดว่าจะเป็นงานใหญ่พอสมควรครับเพราะว่าตอนนี้ได้เตรียมงานเป็นเดือนครับเป็นเดือนก็คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า1,000ญาติโยมชาวพุทธที่จะมาร่วมสำหรับพระเนนก็ตั้งเป้าประมาณ 40-50 รูปแล้วก็ได้เชิญทางผู้ใหญ่ทางราชการทั้งอธิบดีด้วยทั้งหลากหลายญาติโยมทั้งหลายจะมารวมกันวันที่25วันอาทิตย์นี้ครับแล้วก็คงจะนิมนต์ฉันเพลด้วยกันแล้วก็แขก VIP ก็คงทานข้าวด้วยกันที่โรงแรมในคิวดังนั้นเป็นงานใหญ่พอสมควรสำหรับต้อนรับปีใหม่สำหรับปีนี้ที่ผมทำให้แล้วก็เป็นการธรรมทอล์กด้วยมีเทศนาด้วยแล้วก็ฉลองอนุโมทนาสาธุมุทิตาครูบาอาจารย์นงศิลป์ท่านพอดีเดือนนี้เป็นท่านอายุวัฒนมงคลครับผมพอดีก็ลูกศิษย์ลูกหาทางนี้ก็คิดว่าน่าจะให้กำลังใจท่านก็ไม่ค่อยได้มาอินโดนีเซียดูแลโยมแม่อยู่ที่ไทยผมก็ไม่รู้จะทำอะไรมากไปกว่าต่อบุญแทนคุณทำให้ท่านวันที่25ฉะนั้นแล้วก็ya Bapak Ibu saya sampaikan beliau bahwa ini acara 25 hari Minggu ini juga ini upacara kalau bahasa Pali Ketanjung Kata Betita adalah turut bergembira bersyukur keselamatan bolehlah disebutkan antara murid sama guru antara sahabat biku sama biku antara umat sama biku salah satu dhamma nomor 1 yang kedua adalah kita ucapan selamat kepada yang mulia Bante Wongsin Nabiko Madera atau Praku Prakat Dhammanithet yang disebutkan Bante Wongsin yang bulan ini maaf mungkin belum terlalu karena beliau lahir bulan Desember ini maka ini salah satu saya banggakan juga bisa jumpa guru saya dari masa kecil dalam bercoba kita menjaga Buddha Dhamma sesama walaupun beda tugasnya di Thailand satu di Indonesia satu dan saya juga mau ajak kepada umat kita gabung kepada guru spiritual kita yang begitu ada yang 90 tahun ada yang 80 tahun lebih ada yang 60, 70 semua gabung tanggal 25 maka sayang sekali kalau kita jarang ketemu guru spiritual sepanjang umur bhikkhu begini berkumpulkan mungkin ribuan umur seseorang bhikkhu kalau gabung semua hal itu maka jangan lupa jangan kelewatan untuk tanggal 25 yang akan datang ini kita gabung spiritual besar adalah keyakinan kepada jalan Dhamma dan juga semoga beliau Bante Wongsin kita beliau semangat untuk berkembang di tanah air Indonesia kita berkembang lahir melayani panjang umur mama semoga beliau juga kita dudukan dan juga kita memberikan semangat sehingga Bante Wongsin juga panjang umur sehat selalu bahagia dan sehat panjang umur dari kita memberikan doa spiritualnyaครับก็ขอโอกาสสุดท้ายก็มีอะไรจะฝากนะครับทางประเทศไทยหรือว่ามีความรู้สึกว่ามาเที่ยวนี้งานวันที่25นี่น่าจะเป็นงานต้อนรับปีใหม่งานต้อนรับปีใหม่มีอะไรจะฝากไปทางบ้านไหมครับครับก็ขอโอกาสงานวันที่25คือวันที่25ธันวาเนาะซึ่งเป็นวันอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวงศิลป์ในนามหลวงพ่อวงศิลป์ก็ทุกทีทุกอย่างที่ท่านพระอาจารย์คำใสได้จัดเตรียมไว้ก็ถือว่าเป็นอาจารย์บูชาแก่ครูบาอาจารย์
ก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ตอบแทนเรียกว่าบูชาจะปูชนียานังอิตัมมังกัลมุตตมังถือว่าการบูชาคุณคือพ่อแม่บิดามารดาเนี่ยถือว่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่สูงสุดฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนไม่ว่าชาวไทยไม่ว่าชาวอินโดที่เป็นผู้มีความเป็นบุญเป็นกุศลถือว่าเราได้ทำบุญเนื่องด้วยจะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีความที่เป็นมงคลมีความที่เป็นสิ่งที่เจริญได้ส่งดวงจิตดวงใจมาให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวงศิลป์ได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ตลอดถึงท่านพระอาจารย์คำใสที่ท่านได้สนองงานขอให้ท่านได้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการสิ่งไหนที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้กระทำแล้วก็ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณผู้เป็นเปรตญาติเจ้ากรรมนายเวรทุกขเทวดาพระภูมิเจ้าที่ผู้มีพระคุณขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มีสิ่งที่ได้รับอานิสงส์ผลบุญจากที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วขอให้บุญนี้จงสำเร็จทุกประการ Ya, baiklah, terima kasih banyak kepada guru kami. Guru saya pribadi juga adalah Pak Guru Ratana Dhammadada di Miara Wat Pupaniang atau disebutkan Acan Keo. Nah, singkat Acan Keo. Beliau doakan kita semoga semua cita-cita luhur kita semua tercapai. Khususnya adalah Yang Mulia Bante Wongsin Nabi Koma adalah guru kita, orang tua kita di Indonesia kita. Semoga semua cita-cita Yang Mulia Bante Wongsin Nabi Koma adalah juga semua tercapai. Anumodana, mungkin malam ini kita tidak sempat kasih kesempatan bertanya jawab ya, karena ini beliau juga mungkin tadi datang juga agak telat, takutnya terlalu malam. Mungkin masih ada kesempatan. Mudah-mudahan besok beda guru lagi ya akan gabung kepada saya. Nah, karena besok masih ada kosong satu malam lagi, saya mau gabung kepada guru lagi, mungkin guru besar. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu malam ini juga jangan sampai melupakan besok kita jumpa lagi dalam keadaan dhamma singkat atau tetes dhamma sebelum istirahat, supaya kita mimpi indah dan sehat selalu, bahagia selalu, melindung kepada Sang Tiratana Buddha Dhamma dan Sangha. Semoga spirituan doa kita, perintah-perintah suci, samadhi dan panya menjadi jalan roda dhamma untuk kita sehari-hari bisa tercapai tujuannya, sukses, lancar sampai nibbana. Anumodana, jumpa lagi besok. Selamat malam. Namo Buddhaya. Ada handphone. Ya tawali waha pula pali pulenti sakalang ewa mewa ito dinang petanang upakapati ichi tang pati tang tumhang kipa mewa samecatu sabe polento sangkapaจันโดปนลโสยะธามณิโชเตละโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีติขายกุภวะอภิวันธนาสิเลียนสเนียจังโวทาปัจจาย
โนจัตตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสา